ขอเลยกลับบ้านเลย อ่ะมาโอ้โหเหมา ขอบคุณค่ะ เหมามาลัยค่ะ กลับบ้านเลยจ้ะพี่วันนี้ความพลาดนะ แป๊บนึงนะคะเหมามาลัยไปไหว้พระ จ้ะลูกจะพึ่งเหนือค่ะ พี่เขาจะกลับบ้านแล้ว จ้ะพี่ขอบคุณค่ะจ้ะ ไหนนะคะ40 จ้ะ 60 ขอบคุณค่ะพี่ ค่ะ